네, 인사드리겠습니다. เรามาทักทายกันนะคะ 네, 안녕하세요. สวัสดีค่ะ 지난주 동계 수련회가 있었습니다. ก็เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะก็มีค่ายฤดูหนาวจัดขึ้นค่ะ 지난주 있었던 동계 수련회를 통해서 하나님이 주신 많은 은혜들 또 교제를 통해서 많은 힘들을 얻고 오셨을 거라 생각합니다. ก็คิดว่าผ่านค่ายฤดูหนาวครั้งนี้นะคะเราก็ได้รับพระคุณจากพระเจ้าและก็ได้รับกำลังใจกลับมาจากการสามัคคีธรรมเยอะเลยค่ะ 그런가요? ทุกคนได้รับไหมคะ 네, 감사합니다. ขอบคุณค่ะ 우리 주님께서 주신 그 은혜들 또 한 해 세운 계획을 잘 이루어가는 한 해가 되었으면 좋겠습니다. ก็หวังว่าด้วยพระคุณของพระเจ้านะคะแผนการที่ทุกคนตั้งไว้ในพระองค์นะคะจะสำเร็จขึ้นในปีนี้ค่ะ 함께 기도하겠습니다. อธิษฐานร่วมกันค่ะ 우리를 죄와 사망에서 구원하여 주신 하나님 아버지 감사합니다. ขอบคุณพระเจ้าพระบิดาผู้ทรงช่วยเราให้รอดจากบาป 2026년을 저희에게 허락하시고 주님을 위해서 살 수 있도록 기회 주신 것 감사합니다. ขอบคุณพระเจ้าที่ประทานปี 2026 นี้ให้เราเพื่อให้เราใช้ชีวิตเพื่อพระองค์ 주님이 오실 때가 너무나 가까운 때를 저희가 살아가고 있습니다. เรากำลังใช้ชีวิตอยู่ในยุคที่พระเยซูใกล้เสด็จกลับมาแล้ว 항상 깨어 주님 오심을 기다리며 살아가는 우리가 되도록 도와주시옵소서. ขอพระเจ้าทรงช่วยให้เราตื่นตัวและรอคอยพระองค์อยู่เสมอด้วยเถิด 또한 저희가 오늘 주님의 말씀 앞에 한 자리에 모였습니다. วันนี้พวกเราพี่น้องทั้งหลายได้มารวมตัวอยู่ต่อหน้าพระเจ้าของพระองค์แล้ว 각 사람에게 필요한 교훈과 말씀을 더하여 주시옵소서. ขอพระองค์ทรงมอบพระเจ้าที่จำเป็นให้แก่จิตใจของพี่น้องแต่ละคนด้วยเถิด 이 시간 온전히 하나님께 맡겨드립니다. ขอฝากช่วงเวลานี้ไว้กับพระเจ้า 우리를 사랑하시는 예수님 이름으로 기도드렸습니다. เราอธิษฐานในนามองค์พระเยซูคริสต์ผู้ทรงรักเรา 아멘. 자, 함께 성경 찾겠습니다. เราจะเปิดหาพระคัมภีร์ด้วยกันนะคะ 사무엘하 11장 1절 말씀입니다. 2 ซามูเอลบทที่ 11 ข้อที่ 1 ค่ะ 사무엘하 11장 1절 말씀입니다. 2 ซามูเอลบทที่ 11 ข้อที่ 1 ค่ะ 네. 찾으셨으면요. 화면을 보고 또 성경을 보고 함께 읽겠습니다. ถ้าเปิดเจอแล้วนะคะเราจะอ่านไปพร้อมๆกันค่ะ เมื่อถึงฤดูใบไม้ผลิคือเวลาที่บรรดากษัตริย์ออกไปรบ ดาวิดทรงส่งโยอาบ พร้อมกับพวกข้าราชการทหารและอิสราเอลทั้งหมดไปทำลายคนอัมโมนและล้อมเมืองรับบาไว้ แต่ดาวิดประทับที่เยรูซาเล็ม 자, 여기 보니까요. 해가 돌아와서 왕들의 출전할 때가 되매라고 이렇게 말씀이 시작하고 있습니다. ในพระวจนะเริ่มต้นนะคะมีกล่าวไว้ว่าเมื่อถึงฤดูใบไม้ผลิคือเวลาที่บรรดากษัตริย์ออกไปรบ 이 봄이 되면은요. 이스라엘 왕들은 전쟁에 나갑니다. เมื่อถึงฤดูใบไม้ผลินะคะบรรดากษัตริย์ของอิสราเอลจะออกไปทำสงครามค่ะ 네, 화면이 나오나요? 네. 이 봄은 건기입니다. 이 봄은 건기로 전쟁에 적합했기 때문에 이 왕들은 보통 군대를 이끌고 이 출정하는 시기였습니다. เพราะฤดูใบไม้ผลิเป็นช่วงฤดูแล้งจึงเหมาะแก่การทำสงครามบรรดากษัตริย์จึงมักนำทหารออกไปทำศึกในช่วงเวลานี้ค่ะ 그러니까 이 왕들의 출전할 때 바로 전쟁하기에 적절한 시기가 되었다. 그래서 온 이스라엘 군대는요. 지금 전쟁에 출정하였습니다. คำว่าเมื่อถึงเวลาที่บรรดากษัตริย์ออกไปรบหมายถึงเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมสำหรับทำสงครามและพวกข้าราชการทหารและอิสราเอลทั้งหมดได้ออกไปรบในช่วงเวลานั้นค่ะ 그런데 다윗은 어디 있습니까? แต่ทุกคนคิดว่าดาวิดอยู่ที่ไหนคะ 이 전쟁의 때에 다윗은 예루살렘에 머물러 있었습니다. ในช่วงเวลาของสงครามครั้งนี้ดาวิดกลับพักอยู่ที่กรุงเยรูซาเล็มค่ะ 네. เราจะเริ่มอีกครั้งนะคะ 그러나 이 전쟁의 때에요. 이 다윗은 예루살렘에 머물러 있었습니다. ในช่วงเวลาสงครามครั้งนี้นะคะดาวิดกลับพักอยู่ที่กรุงเยรูซาเล็มค่ะ 이 다윗은 예루살렘에 그대로 있느니라 되어 있습니다. เพราะว่ามีบันทึกไว้ว่าแต่ดาวิดประทับที่เยรูซาเล็ม 온 이스라엘 군대가 지금 전쟁에 나가서 싸우고 있는 것과는 다르게요. 지금 다윗은 평온한 왕궁에 홀로 거닐고 있었습니다. 그때 다윗이 이 죄를 범하게 됩니다. ในขณะที่พวกข้าราชการทหารและอิสราเอลทั้งหมดออกไปทำสงครามแต่พระราชวังกลับเงียบสงบและดาวิดได้กระทำบาปท่ามกลางความสงบนั้นค่ะ
2절입니다. ในข้อที่ 2 ค่ะ 저녁 때에 다윗이 그 침상에서 일어나 왕궁 지붕 위에서 거닐다가 그곳에서 보니 한 여인이 목욕을 하는데 심히 아름다워 보이는지라. ต่อมาเวลาเย็นวันหนึ่ง เมื่อดาวิดลุกขึ้นจากพระแท่น และเดินอยู่บนดาดฟ้าหลังคาพระราชวัง ทอดพระเนตรจากหลังคาเห็นผู้หญิงคนหนึ่งอาบน้ำอยู่ หญิงคนนั้นสวยงามน่าดูมาก 그날 저녁 그는 궁전 지붕 위를 거닐다가 한 여인을 보게 됩니다. ในเวลาเย็นวันหนึ่ง ดาวิดเดินเล่นอยู่บนดาดฟ้าพระราชวัง และได้เห็นผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ 이 목욕을 하고 있었던 그녀의 모습이요, 이 다윗에게는 너무나 아름답게 보였고 다윗은 사람을 보내어서 그 여자가 누구인지 알아보게 했습니다. ผู้หญิงคนนั้นนะคะ เธอกำลังอาบน้ำอยู่ และดาวิดก็มองดูว่าเธอสวยงามมาก ดาวิดจึงใช้คนไปสืบถามว่าเธอเป็นใครค่ะ 3절입니다. ในข้อที่ 3 ค่ะ 이 다윗이 보내어 그 여인을 알아보게 하였더니 고하되 그는 엘리암의 딸이요 햇사람 우리아의 아내 바세바가 아니니까. ดาวิดทรงส่งคนไปไต่ถามเรื่องผู้หญิงคนนั้น และเขาทูลว่าหญิงนี้คือบัตเชบา บุตรีของเอลีอัมภรรยาของอุริยาคนฮิตไทไม่ใช่หรือพะยะค่ะ 그녀는 바세바 햇사람 우리아의 아내입니다라고 말했습니다. หญิงนี้คือบัตเชบาภรรยาของอุริยาคนฮิตไท 이 그녀는요, 이 충성스러운 부하, 이 용사 우리아의 아내였습니다. บัตเชบานะคะเป็นภรรยาของอุริยา ซึ่งอุริยาเป็นคนที่ซื่อสัตย์และรบเก่งค่ะ 그러면 멈췄어야죠. พอดาวิดรู้ว่าเธอเป็นภรรยาของผู้อื่นแล้ว ดาวิดก็ควรที่จะหยุดยั้งชั่งใจใช่ไหมคะ 이 바세바는 이 남편이 있었는데 그 남편이 또한 충성스러운 이 부하였습니다. 신하의 아내였던 겁니다. บัตเชบานะคะเป็นภรรยาของอุริยาซึ่งเป็นผู้ซื่อสัตย์ค่ะ 그리고 이 다윗은요, 결국 사람을 보내서 그녀를 데려오게 하고 그리고 동침하게 됩니다. แต่ดาวิดนะคะก็ยังส่งคนไปพาหญิงนั้นมา และในที่สุดก็ได้ร่วมหลับนอนกับเธอค่ะ 예, 간음죄입니다. เป็นบาปการล่วงประเวณีค่ะ 이 다윗은 죄를 지었습니다. ดาวิดทำบาปค่ะ 예, 간음죄를 졌습니다. ทำบาปการล่วงประเวณีค่ะ 그리고 그녀의 배가 이제 불러오기 시작합니다. และหญิงนั้นก็ได้ตั้งครรภ์ค่ะ 근데 다윗은요, 이 죄를 이 숨기려 하였고 은폐하려고 하였고 조작하려고 하였습니다. แต่ดาวิดนะคะพยายามที่จะปกปิดความผิดนี้ค่ะ 그래서 그 전장에 있는 남편 우리아를 이 오라고 하는 거예요. 이 범죄를 은폐하고 숨기기 위해서 조작하기 위해서 그렇게 한 거죠. ดาวิดนะคะก็เลยเรียกอุริยานะคะสามีของบัตเชบากลับมาจากสนามรบ และตั้งใจจะส่งเขาไปหาบัตเชบา เพื่อหวังให้เขาไปนอนกับภรรยาเพื่อกลบเกลื่อนความผิดของดาวิดค่ะ 그리고 이 우리아가 이 다윗의 뜻대로 집에 돌아가서 이 바세바하고 이 같이 있도록 집에 보냈는데 가지 않으니까요. 이 우리아를 가장 위험한 전장에 내보내서 결국은 죽게 합니다. แต่ว่าอุริยานะคะคิดถึงสหายทหารที่ยังอยู่ในสนามรบ จึงไม่ยอมกลับไปพักผ่อนสบายๆที่บ้านเพียงลำพังหรือไม่ได้กลับไปหาภรรยานะคะ ดาวิดจึงวางแผนให้อุริยาต้องตายในสนามรบแทนค่ะ 살인죄를 지었습니다. ดาวิดได้ทำบาปการฆ่าคนค่ะ 이 다윗은 이 가장 큰 죄를 다 지었죠. ดาวิดนะคะทำแต่บาปหนักหนาเท่านั้นเลยค่ะ 이 간음죄를 졌고요. ทำบาปทางเพศค่ะ 이 거짓말했죠. 이 조작하고 은폐하려고 했습니다. ทั้งโกหกแล้วก็บิดเบือนความจริงค่ะ 그리고 이 신하 충성된 신하를 죽이기까지 했습니다. แล้วก็ทำให้อุริยาผู้เป็นทหารที่ซื่อสัตย์นะคะ ต้องถึงแก่ความตายค่ะ 그런데 하나님이 이 모든 것을 다 보고 계셨어요. แต่ว่าพระเจ้านะคะทรงเห็นทุกสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดค่ะ 다윗의 소위가 여호와 보시기에 악하였더라. สิ่งซึ่งดาวิดทรงทำนั้นชั่วร้ายในสายพระเนตรพระยาเวห์ 이 성경의 11번째 10번째 책인 사무엘하는요. 이 명실상부한 다윗 왕의 이야기였습니다. ในพระธรรม2ซามูเอลนะคะเป็นหนังสือเล่มที่10ของพระคัมภีร์ ซึ่งเป็นเรื่องราวของกษัตริย์ดาวิดอย่างแท้จริงค่ะ 1장부터 10장까지는요. 이 다윗이 승리하고 또 승리하는 모습이 기록되어 있습니다. ในบทที่1ถึงบทที่10นะคะจะเป็นบันทึกเกี่ยวกับดาวิดผู้ที่ทำสงครามก็มีแต่ชนะค่ะ 하나님께 순종하는 삶을 살았고 그리고
그것으로 인해서요, 이 승리하고 승리하는 삶, 번영하고 이 영화를 누리는 삶을 살았습니다. เพราะว่าดาวิดนะคะดำเนินชีวิตโดยการเชื่อฟังพระเจ้ามาโดยตลอดจนได้ขึ้นเป็นกษัตริย์และทรงปกครองชนชาติอิสราเอลอย่างดีทำให้บ้านเมืองเจริญรุ่งเรืองและมีเกียรติยศรุ่งโรจน์ค่ะ 그런데 우리가 함께 읽은 11장에서 이 다윗은요, 밧세와의 간음 그리고 그 남편 우리아를 죽임으로 그 이후로는요, 이 고난받고 고통받고 이 징계 가운데 사는 그 기록이 계속해서 나오게 됩니다. แต่ว่าในบทที่ 11 นะคะที่เรากำลังเรียนรู้กันอยู่ได้เกิดเหตุการณ์ที่ดาวิดล่วงประเวณีกับบัตเชบาและเกิดเหตุการณ์ที่ดาวิดทรงสั่งให้สังหารอูริยาสามีของบัตเชบาค่ะทำให้ตั้งแต่บทที่ 11 เป็นต้นไปจนถึงจนจบเลยนะคะได้บันทึกเกี่ยวกับความผิดบาปของดาวิดและการตีสอนที่ดาวิดต้องได้รับการทนทุกข์ค่ะ 이 다윗의 범죄로 인해서요, 다윗 개인뿐 아니라 그 가족, 그 나라와 그 나라까지 그 전체가 사무엘하 끝까지 이 고난받는 모습이 나타나 있는 거예요. ไปจนจบพระธรรม2ซามูเอลเลยนะคะเพราะความผิดบาปของดาวิดไม่ใช่แค่ตัวดาวิดคนเดียวที่ต้องรับความทุกข์แต่รวมถึงครอบครัวและรวมไปถึงทั้งชนชาติก็ต้องเผชิญกับความลำบากและการทดลองต่างๆไปด้วยเพราะความผิดของดาวิดคนเดียวค่ะ 이 다윗이 받았던 영광이 비극으로 바뀌는 그 순간이 바로 우리가 읽었던 다윗 왕의 범죄, 이 바로 11장인 것입니다. ในบทที่ 11 นะคะเพราะความผิดดาวิดของคนเดียวนะคะทำให้จากชีวิตที่เจริญรุ่งเรืองนะคะกลายเป็นชีวิตที่กลายเป็นโศกนาฏกรรมค่ะ 오늘 말씀의 주제도요, 바로 다윗 왕의 범죄입니다. และหัวข้อพระวจนะในวันนี้นะคะก็คือบาปของกษัตริย์ดาวิดค่ะ 여러분, 왜 다윗 왕은 이런 죄를 짓게 된 걸까요? ทุกคนคิดว่าทำไมกษัตริย์ดาวิดถึงได้ทำบาปขนาดนี้คะ 첫 번째는요, 이 다윗은 있어야 될 자리에 있지 않았습니다. ประการแรกเลยนะคะดาวิดไม่ได้อยู่ในที่ที่ควรจะอยู่ค่ะ 우리 1절에 그때는 바로 이 해가 돌아와서 왕들의 출전할 때가 되매 바로 이 왕은 전장에 있어야 됩니다. เมื่อถึงฤดูใบไม้ผลิคือเวลาที่บรรดากษัตริย์ออกไปรบก็คือเป็นช่วงเวลาที่กษัตริย์นะคะจะต้องนำออกไปรบค่ะ 그런데 다윗은 전장에 있었던 것이 아니고 예루살렘에 그대로 있으니라. แต่ว่าดาวิดไม่ได้ไปร่วมออกรบด้วย แต่ดาวิดประทับอยู่ที่เยรูซาเล็มค่ะ 이 1절, 이 한 절에 다윗의 범죄가 어디에서 시작되었는지를요, 정확하게 말씀해주고 있는 겁니다. ในข้อที่1ข้อนี้ข้อเดียวนะคะแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าความผิดบาปของดาวิดเริ่มต้นขึ้นจากจุดใดค่ะ 왕은 마땅히 전쟁터에 나가서 군사들을 독려하고 하나님의 나라를 지켰어야만 하는데 그 자리를 떠나서요, 예루살렘 왕궁에 머물렀을 때, 그 평안히 머물렀을 때 이 죄의 유혹이 시작된 겁니다. กษัตริย์ที่ควรอยู่ในสนามรบเพื่อหนุนใจทหารและปกป้องอาณาจักรของพระเจ้าแต่เมื่อดาวิดละทิ้งที่ที่ควรอยู่และกลับไปอยู่ในพระราชวังที่กรุงเยรูซาเล็มการล่อลวงก็เริ่มต้นขึ้นค่ะ 그런데요, 이 우리아, 이 충성된 우리아는요, 자기가 있어야 될 자리를 잘 알고 있었습니다. แต่ว่าอุริยานะคะเป็นคนซื่อสัตย์แล้วก็รู้ว่าตำแหน่งที่ตัวเองควรอยู่ที่ไหนค่ะ 그래서 다윗 왕이 집으로 돌아가라, 좀 가서 쉬어라 해도요, 돌아가지 않았던 거예요. ถึงแม้ว่ากษัตริย์ดาวิดนะคะจะมาชักชวนให้อุริยานะคะกลับไปพักผ่อนที่บ้านสบายๆแต่อุริยาก็ไม่ยอมไปค่ะ 이 우리아는 이렇게 답합니다. อุริยานะคะตอบกลับเช่นนี้ค่ะ 우리아가 다윗에게 고하되 언약궤와 이스라엘과 유다가 영체 가운데 유하고 내 주 요압과 내 왕의 신복들이 바깥 들에 유진하였거늘 내가 어찌 내 집으로 가서 먹고 마시고 내 처와 같이 자리일까? 내가 이 일을 행치 아니하기로 왕의 사심과 왕의 혼의 사심을 가리켜 맹세하나이다. อุริยาทูลตอบดาวิดว่าหีบพันธสัญญาและอิสราเอลกับยูดาห์อาศัยในเพิงโยอาบเจ้านายของข้าพระบาทกับบรรดาข้าราชการของเจ้านายของข้าพระบาทตั้งค่ายอยู่ที่พื้นทุ่งส่วนข้าพระบาทจะไปบ้านไปกินไปดื่มและนอนกับภรรยาของข้าพระบาทหรือพะยะค่ะฝ่าพระบาททรงพระชนอยู่และชีวิตของฝ่าพระบาททรงมีอยู่แน่ฉันใดข้าพระบาทจะไม่ทำอย่างนี้เลย 이스라엘도 하나님께서도 현재 싸우고 계시는데 나 같은 존재가 어떻게 편히 쉴 수 있겠습니까? 그런 뜻이죠.
คำพูดของอุริยานะคะมีความหมายว่าในเมื่ออิสราเอลและแม้แต่พระเจ้ากำลังต่อสู้อยู่ในเวลานี้คนอย่างข้าพเจ้าจะไปพักผ่อนสบายๆได้อย่างไร 예, 다윗이 가지고 있어야 되었을 마음이잖아요. ซึ่งเป็นจิตใจนะคะที่ควรจะมีในจิตใจของดาวิดค่ะ 여러분 우리도 지금 우리 그리스도인들도 지금 전쟁 중이지 않습니까? พวกเราคริสเตียนเองนะคะก็กำลังอยู่ในการทำสงครามเช่นกันค่ะ 여러분 우리는 지금 쉬어야 될 때가 아니라 우리는 마귀와 세상과 그리고 죄성과 이 싸울 때인 겁니다. เรานะคะก็ไม่ได้อยู่ในช่วงเวลาที่ควรพักผ่อนค่ะ แต่ต้องต่อสู้กับบาปต่อสู้กับมารต่อสู้กับโลกใบนี้ค่ะ 그런데 우리 육신은 자꾸 이 쉬고 싶다, 쉬어야 한다 이렇게 자꾸 우리를 유혹하죠. แต่เนื้อหนังร่างกายของเราอะค่ะมักจะคอยล่อลวงนะคะ บอกให้เราพักผ่อนค่ะ 하나님도 이스라엘도 싸우고 있는데 이 쉬어서는 안 되는 겁니다. เพราะว่าพระเจ้าและชนชาติอิสราเอลยังคงต่อสู้อยู่อุริยาเห็นว่าไม่ใช่เวลาที่จะมาหยุดพักค่ะ 여러분 이 기드온과 그를 쫓는 자 300명은요 비록 피곤하나 따르며 이 전쟁 중에 피곤했지만요 끝까지 이 주님을 따라 피곤하지만 따라갔습니다. กิเดโอนก็มายังแม่น้ำจอร์แดนและข้ามไปทั้งท่านและทหาร300คนที่อยู่ด้วยถึงจะอ่อนเปรี้ยแต่ก็ยังติดตามไป 그런데 다윗은요 이 전쟁에 나가지 않고 이 예루살렘에 남아 쉬고 있었던 거예요. แต่ดาวิดนะคะไม่ได้ออกไปทำสงครามกับอยู่ที่กรุงเยรูซาเล็มและใช้ชีวิตอย่างสุขสบายค่ะ 여러분 우리도요 이 영적 전쟁에 이 임해 있는데 이 싸움터를 이탈해서 쉬고 있는 것 나태함에 빠져 있을 때 이 죄가 찾아온다는 것을 우리는 기억해야겠습니다. เราเองก็เช่นกันนะคะแม้ว่าเราจะอยู่ท่ามกลางสงครามฝ่ายจิตวิญญาณก็ตามแต่เมื่อเราออกจากสนามรบและปล่อยตัวให้พักผ่อนสบายๆหรือก็คือเมื่อเราตกอยู่ในความเกียจคร้านฝ่ายวิญญาณนั่นแหละคือช่วงเวลาที่การล่อลวงของบาปจะเข้ามาค่ะ 그리고 두 번째입니다. 두 번째 원인은요. 이 승리를 계속하니까 이 성공에 마음이 해이해져 있었던 겁니다. และสาเหตุที่ดาวิดไม่ออกไปรบนะคะก็คือเพราะว่าชัยชนะและความสำเร็จที่ต่อเนื่องกันทำให้จิตใจผ่อนคลายลงหรือก็คือความประมาทนั่นเองค่ะ 내가 안 나가도 이길 거야. ถึงแม้จะไม่มีดาวิดก็คิดว่าถึงแม้ว่าจะไม่มีตัวเองอยู่ก็สงครามก็อาจจะชนะได้ค่ะ 여러분 다윗의 범죄는요. 이 다윗이 고난 중에 있을 때 이 범죄가 있었던 게 아닙니다. 모든 것이 안정되고 그리고 이기고 또 이길 때 승승장구할 때 일어났습니다. บาปของดาวิดไม่ได้เกิดขึ้นในยามที่ทุกข์ยากที่สุด แต่เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ทุกอย่างมั่นคงและประสบความสำเร็จอย่างต่อเนื่องค่ะ 이 왕권은 견고해졌고요. 이 주변 나라들은 굴복했잖아요. อำนาจกษัตริย์นะคะได้ตั้งมั่นแล้วและชนชาติรอบข้างก็ยอมจำนนต่อกษัตริย์ดาวิดค่ะ 그러니까 이 풍요로 오니까 이 인생의 절정기에 있으니까 이 나가지 않아도 될 거야. 이런 이 나태함에 빠진 거죠. ดาวิดจึงคิดว่านี่คือช่วงจุดสูงสุดของชีวิตที่มั่งคั่งและสงบสุข จนเห็นว่าไม่จำเป็นที่กษัตริย์จะต้องออกไปสู่สนามรบด้วยตัวเองค่ะ 여러분 선줄로 생각할 때요. 그때가 가장 위험한 때입니다. ช่วงเวลาที่เราคิดว่าตัวเองมั่นคงดีแล้ว จะกลับกลายเป็นช่วงเวลาที่อันตรายที่สุดค่ะ 자, 우리 고린도전서 10장 12절 말씀을 같이 읽겠습니다. อ่าน1โครินธ์บทที่10ข้อที่12พร้อมกันนะคะ เพราะเหตุนี้คนที่คิดว่าตัวเองมั่นคงดีแล้ว ก็จงระวังไม่ให้ล้มลง 이 선줄로 생각하는 자는 넘어질까 조심하라. 모든 일들이 잘 되는 것은 하나님의 축복이지만요. 이 동시에 죄로 넘어질 수 있는 그런 위험한 순간일 수도 있다는 것을 또한 기억해야겠습니다. คนที่คิดว่าตัวเองมั่นคงดีแล้วก็จงระวังไม่ให้ล้มลง การที่ทุกอย่างดำเนินไปได้ด้วยดีเป็นพระพรจากพระเจ้าก็จริง แต่ในขณะเดียวกันก็อาจเป็นช่วงเวลาที่อันตรายที่สุด เพราะเราสามารถล้มลงในบาปได้ง่ายค่ะ 이만큼 했으니까 이제 좀 쉬어도 되겠지. 이 그런 생각이 드는 순간요. 우리는요. 이 마음을 탁 내려놓게 되는 겁니다. เราประสบความสำเร็จมามากขนาดนี้แล้วคงพักสักหน่อยก็ได้ ในวินาทีที่ความคิดนี้ผุดขึ้นมาก่อนประตูฝ่ายวิญญาณของเราก็เปิดออกให้มารเข้ามาค่ะ 하나님께서는요. 교만은 패망의 선봉이고 거만한 마음은 넘어짐의 앞잡이라고 말씀하셨습니다. พระเจ้าตรัสไว้ว่าความจองหองมาก่อนการถูกทำลาย และใจพยองก็มาก่อนการล้ม 여러분 우리가요. 승리할 때는 우리 자신이 어떠한 자인지 잊게 되는 거예요. 하나님의 은혜 없이는 한순간도 살 수 없는 그런 연약한 자라는 것을
우리는 잊지 말아야 됩니다. เรานะคะจะมัวเมาอยู่กับชัยชนะจนลืมว่าตนเองเป็นใครไม่ได้ค่ะ เราควรจะมองว่าเราเป็นคนที่ถ่อมใจนะคะ ไม่สามารถมีชีวิตอยู่ได้หากปราศจากพระเจ้าเราต้องคิดแบบนี้อยู่เสมอค่ะ 그리고 세 번째입니다. และประการที่สามค่ะ 바로 범죄의 원인 세 번째는 홀로 있을 때였습니다. เป็นเวลาที่อยู่เพียงคนเดียวค่ะ 이 사람은요 홀로 있을 때 가장 약해집니다. มนุษย์นะคะจะอ่อนแอที่สุดเมื่ออยู่เพียงลำพังค่ะ 이 홀로 있을 때요 이 사람의 생각은 죄악된 그런 상상으로 흐르기에 쉬운 거예요. เมื่ออยู่คนเดียวความคิดมักจะไหลไปสู่จินตนาการที่เป็นบาปได้ง่ายค่ะ 그래서 우리 모이기를 힘쓰라 그러죠. 우리 형제 자매님들이 모이기를 힘쓸 때 우리 모여 있을 때 죄짓지 않잖아요. 그래서 하나님은 모이기를 힘쓰라 말씀하시는 겁니다. แต่ว่าในตอนที่เรารวมตัวอยู่กับคริสตจักรรวมใจกันเป็นหนึ่งอะค่ะเราไม่มีเวลาที่จะไปทำบาปใช่ไหมคะพระเจ้าจึงตรัสกับเราไว้ว่าให้เรารวมเป็นหนึ่งเดียวกันค่ะ 여러분 우리가요 홀로 하나님을 만나야 될 때도 있지만 더 많은 시간 우리는 함께 모여 있어야지 이 죄를 이길 수 있는 힘이 생기는 겁니다. ถึงแม้ว่าเราควรจะใช้เวลาเพียงลำพังส่วนตัวกับพระเจ้าก็จริงนะคะ แต่ว่าในตอนที่เรารวมใจเป็นหนึ่งเดียวกันรวมตัวกันนะคะจะเป็นช่วงเวลาที่มีพลังมากที่สุดค่ะ 이 홀로 있을 때요 이 유혹을 물리칠 수 있는 방어력이 현저하게 떨어지게 되는 거예요. โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเราไม่ได้อยู่ในที่ที่ควรอยู่และอยู่เพียงลำพังนะคะการล่อลวงก็จะเข้ามาค่ะ 특히 다윗처럼 있어야 될 자리에 있지 않고 홀로 있을 때는 더 위험하죠. เหมือนกับดาวิดใช่ไหมคะในตอนที่อยู่คนเดียวนะคะการล่อลวงก็เข้ามาหาดาวิดได้ง่ายค่ะ 이 복음이 전해지는 전도 집회가 있는데 이 다른 곳에 홀로 있는 겁니다. เหมือนกันค่ะในขณะที่ข่าวประเสริฐกำลังถูกประกาศอยู่แต่เราเลือกแยกตัวไปทำอย่างอื่นเพียงลำพังค่ะ 이 교제가 있는데 말씀이 있는데 이 다른 곳에 홀로 있는 겁니다. ในเวลาที่พระเจ้าทรงสถิตอยู่ท่ามกลางพระวจนะและการสามัคคีธรรมแต่เรากลับอยู่คนเดียวในเวลานั้นค่ะ 그럴 때요 이 죄의 유혹으로부터 더 이 취약한 상태에 놓이게 되는 겁니다. การอยู่ตามลำพังในลักษณะเช่นนั้นทำให้เราอ่อนแอและตกอยู่ใต้การล่อลวงของบาปได้ง่ายค่ะ 어떤 분들은 이 말씀하시잖아요. 아, 저는 혼자 있어도 잘합니다. 저는요 멀리 가더라도 저는 신앙을 잘 지킬 수 있습니다. 혼자 있어도 잘 신앙을 지킬 수 있습니다. 그런 말씀하시는 분들 있죠? มีคนที่พี่น้องนะคะที่พูดกับเราว่าถึงแม้ว่าจะอยู่ไกลนะจากคริสตจักรนะคะก็สามารถจะใช้ชีวิตในทางจิตวิญญาณได้ดีถึงแม้ว่าจะอยู่คนเดียวก็สามารถใช้ชีวิตได้ดีค่ะ 그런데 그들의 모습은 어떻습니까? แต่เราดูลักษณะของพวกเขาแล้วเป็นอย่างไรคะ 처음 한두 달은요 잘 이 줌으로도 교제에 잘 참석하는 것 같고 말씀도 잘 듣는 것 같아요. ในช่วงแรกๆนะคะประมาณเดือน2 เดือนนะคะก็เข้ามาฟังพระวจนะในซูมนะคะได้ดีค่ะ 그런데 얼마 되지 않아서요 이 죄와 가까워지고 하나님과 멀어지는 모습들을 우리는 보게 되잖아요. แต่ไม่นานก็จะเห็นว่าพวกเขาเริ่มเข้าใกล้บาปมากขึ้นและห่างไกลจากพระเจ้ามากขึ้นค่ะ 여러분 이 나는 포도나무요 너희는 가지니 말씀하셨습니다. พระเจ้าตรัสไว้ว่าเราเป็นเถาองุ่นพวกท่านเป็นแขนง 우리 그리스도인들은요 이 교회에 예수님께 딱 붙어 있을 때 많은 열매를 맺을 수 있는 겁니다. พวกเราคริสเตียนนะคะถ้าติดอยู่กับคริสตจักรซึ่งเป็นพระกายของพระเยซูนะคะก็จะเกิดผลมากมายค่ะ 여러분 이 홀로 이 하나님을 만나야 되는 그런 교제의 시간이 필요할 수도 있지만 사명을 잊은 채 홀로 있는 시간은요 이 마귀의 먹잇감이 될 수 있다는 것을 기억했으면 좋겠습니다. เวลาที่เราอยู่ตามลำพังอาจเป็นช่วงเวลาที่ได้มีความใกล้ชิดสนิทกับพระเจ้ามากขึ้นได้ แต่หากเป็นการอยู่ลำพังโดยลืมพันธกิจที่พระเจ้ามอบหมายกับเราไว้ เราต้องจำไว้ว่าเวลานั้นอาจกลายเป็นกับดักที่มารวางไว้ก็ได้ค่ะ 그리고 네 번째입니다. และประการที่4ค่ะ 이 다윗이 게을렀습니다. ดาวิดนะคะอยู่ในสภาพเกียจคร้านค่ะ 11장 2절입니다. บทที่11ข้อที่2ค่ะ 저녁 때에 다윗이 그 침상에서 일어나라고 되어 있습니다. มีกล่าวไว้ว่าต่อมาเวลาเย็นวันหนึ่งเมื่อดาวิดลุกขึ้นจากพระแท่น 여러분 다윗이 언제 일어났다고요? บอกไว้ว่าดาวิดลุกขึ้นจากที่นอนนะคะเวลาอะไรคะ 밤에 저녁에 일어난 겁니다. ลุกขึ้นเวลาเย็นค่ะ 저녁 때예요. เวลาเย็นค่ะ 이 지금
전쟁 중이잖아요. 국가의 운명이 걸려 있는 전쟁 중입니다. แต่ว่าในขณะนั้นนะคะเป็นช่วงสงครามค่ะเป็นสงครามที่มีชะตากรรมของชาติเป็นเดิมพันค่ะ 이 이스라엘 모든 군사가 지금 전쟁에서 피 흘리면서 싸우고 있는데 왕인 다윗은 해가 질 때까지 침상에 누워 있었던 거예요. ทหารทุกคนกำลังหลั่งเลือดอยู่ในสงครามแต่ดาวิดผู้เป็นกษัตริย์กลับนอนอยู่บนที่บรรทมจนกระทั่งพระอาทิตย์ตกค่ะ 예, 하나님께서 세워놓으신 그 직분에 나태했던 겁니다. 게으름을 가지고 있었던 거예요. นี่คือการละเลยและความเกียจคร้านต่อพันธกิจที่พระเจ้าทรงแต่งตั้งให้เขาเป็นกษัตริย์ค่ะ 이 그 게으름이요, 이 마음을 풀어버리는 겁니다. 결국 죄의 기회를 만들어줬습니다. จิตใจที่เกียจคร้านจะไม่สามารถแยกแยะการล่อลวงได้ และจะเอ็นเอียงไปหาบาปได้อย่างง่ายดายค่ะ 여러분, 이 성경에 보면은요, 자, 이 잠언 24장 30절입니다. เราจะดูในสุภาษิตบทที่ 24 ข้อที่ 30 ค่ะ 네. 이 게으름은 이 죄가 들어오는 통로가 된다는 거예요. ความเกียจคร้านคือทางผ่านที่บาปใช้เข้ามาค่ะ 내가 중앙에 게으른 자의 밭과 지혜 없는 자의 포도원을 지나며 본즉 ข้าผ่านไปที่ไร่นาของคนเกียจคร้านข้างสวนองุ่นของคนไม่มีสามัญสำนึก 가시덤불이 퍼졌으며 거친 풀이 지면에 덮였고 돌담이 무너졌기로 และนี่แน่มีหนามงอกเต็มไปหมด หน้าดินก็ปกคลุมด้วยต้นเหงือกหนามและกำแพงหินของมันก็พังลง 여러분 우리 포도원의 이 작은 여우 지난 이 동계 수련의 말씀에 배웠죠? ตอนค่ายฤดูหนาวค่ะ เราได้เรียนเกี่ยวกับสวนองุ่นใช่ไหมคะ 그런데 이 돌담이 무너진 이 포도원은 어떻겠습니까? 여우가 들어오기가 얼마나 쉽겠어요? ถ้ากำแพงของสวนองุ่นพังทลายลงอะค่ะ พวกเราสุนัขจิ้งจอกอะค่ะจะเข้ามาได้ง่ายแค่ไหนคะ 그리고 가시덤불이 우거져서요. 이 열매를 맺기 어렵게 된 겁니다. แล้วก็มีแต่หนามงอกนะคะทำให้ผลนะคะไม่สามารถเกิดขึ้นได้ค่ะเกิดขึ้นได้ยากค่ะ 성경은 게으른 자의 상태를 무너진 담장에 이 비유하고 있는 겁니다. พระคัมภีร์เปรียบสภาพของคนเกียจคร้านไว้เหมือนกำแพงที่พังทลายลงค่ะ 이 죄가 들어오기 쉽고요. 그 밭에 더 이상 이 60배, 30배, 100배의 열매를 맺기 어려운 좋은 밭이 더 이상 아닌 겁니다. กำแพงที่พังทลายนะคะบาปจะเข้ามาได้ง่าย และไร่นาก็ไม่ใช่ดินดีที่ทำให้ผลเกิด30เท่า60เท่าหรือ100เท่าอีกต่อไป แต่กลับกลายเป็นทุ่งที่เต็มไปด้วยหนามทำให้ยากต่อการเกิดผลค่ะ 로마서 13장 11절입니다. ในโรมบทที่13ข้อที่11ค่ะ 같이 읽습니다. เรามาอ่านด้วยกันนะคะ นอกจากนั้นท่านควรจะรู้ว่านี่เป็นเวลาที่ควรตื่นจากหลับแล้ว เพราะว่าความรอดได้เข้ามาใกล้กว่าสมัยที่เราเริ่มเชื่อนั้น 자다가 깰 때가 벌써 되었으니 우린 지금 이 자고 있을 때가 아닙니다. 깨어 있어야 될 때입니다. นี่เป็นเวลาที่ควรตื่นจากหลับแล้ว ไม่ใช่เวลาที่เราจะหลับค่ะเป็นเวลาที่เราควรตื่นค่ะ 주님 오실 때가 가까울수록요. 우린 더욱 깨어 있어야 됩니다. ยิ่งใกล้ยุคที่พระเยซูเสด็จกลับมามากเท่าไหร่เรายิ่งต้องตื่นขึ้นมากเท่านั้นค่ะ 이 다윗은요. 자다가 깰 때를 놓쳐버린 겁니다. ดาวิดนะคะได้พลาดช่วงเวลาที่ควรตื่นจากหลับค่ะ 그때 이 보지 말아야 될 것을 본 거예요. ดาวิดนะคะได้มองเห็นสิ่งที่ไม่ควรเห็นค่ะ 이 다섯 번째 바로 이 다윗은 보지 말아야 될 것을 보았습니다. สาเหตุของบาปประการที่5นะคะก็คือดาวิดได้มองเห็นสิ่งที่ไม่ควรเห็นค่ะ 여러분 이 다윗의 범죄는요. 이 보는 것, 보지 말아야 될 것을 보는 것으로부터 시작되었습니다. ก็คือบาปของดาวิดนะคะเริ่มต้นจากสิ่งที่ 다윗은 보지 말아야 될 것을 보는 것으로부터 그 죄가 시작이 되었습니다. บาปของดาวิดเริ่มต้นจากการมองเห็นค่ะ 이 성경은요. 이 눈과 귀가 이 죄가 들어오는 가장 큰 통로임을요. 반복해서 경고하고 계십니다. พระคัมภีร์เตือนซ้ำแล้วซ้ำเล่าค่ะว่าดวงตาและหูคือช่องทางสำคัญที่สุดที่บาปจะเข้ามาได้ค่ะ 여러분 이 하와가요. 선악과를 본즉 이 먹음직도 하고 보암직도 해서 선악과를 따먹었죠. เมื่อเอวาเห็นว่าผลของต้นไม้แห่งการรู้ถึงความดีและความชั่วนั้นดีและน่ากินเธอจึงเด็ดผลนั้นมากินค่ะ 아간이 신할산의 외투와 은금을 보니까 이 탐심이 생겨서요. 이 아이성 전투에서 이
이스라엘이 패배했습니다. อาคารเห็นเสื้อคลุมจากแผ่นดินชินารวมทั้งเงินและทอง แล้วเกิดความโลภจึงนำไปซ่อนไว้ และเป็นเหตุให้อิสราเอลพ่ายแพ้ในการลบที่เมืองไอด้วยค่ะ 롯이 물이 넉넉하고 풍요로움을 보고 이 소돔과 고모라를 선택했습니다. โลดมองเห็นว่าดินแดนนั้นมีน้ำอุดมสมบูรณ์และมั่งคั่ง เขาจึงเลือกโสโดมและโกโมราซึ่งนำเขาไปสู่ความพินาศฝ่ายจิตวิญญาณค่ะ 이 야곱의 딸 이스라엘의 딸 디나가요 세상 구경을 위해서 세상을 보러 나갔다가 돌이킬 수 없는 수치를 당했습니다. ดีน่านะคะลูกสาวของยาโคบออกไปดูโลกภายนอกด้วยความอยากรู้อยากเห็น แต่กลับต้องประสบกับความอับอายขายหน้าที่ไม่อาจย้อนกลับไปแก้ไขได้ค่ะ 삼손이 이방 여인을 보고 정욕에 이끌려서요 두 눈이 뽑혔습니다. แซมสันเห็นหญิงต่างชาติ และถูกตันหาครอบงำในที่สุดเขาก็ต้องสูญเสียดวงตาทั้งสองข้างไปค่ะ 이 초대왕 사울이 이스라엘이 자신을 떠나가는 것을 보고 또 블레셋 군대가 쳐들어오는 것을 보고요 두려워서 범죄했습니다. ซาอูลนะคะเห็นว่าชนชาติอิสราเอลกำลังจะละทิ้งตนไป และเมื่อเห็นกองทัพฟิลิสเตียก็เกิดความกลัวจนกระทำบาปค่ะ 여러분 우리가 무엇을 보고 무엇을 듣는가 그것이요 이 영혼을 병들게 합니다. เพื่อคะการมองเห็นและการได้ยินสามารถทำให้จิตวิญญาณของเราเจ็บป่วยได้ค่ะ 베드로 후서 2장 8절입니다. 2 เปโตรบทที่ 2 ข้อที่ 8 ค่ะ 같이 읽습니다. เรามาอ่านด้วยกันนะคะ เพราะเมื่อคนชอบธรรมอยู่ในหมู่คนชั่วทุกวี่วัน ความประพฤติของคนชั่วที่เขาได้เห็นและได้ยินทำให้จิตใจชอบธรรมของเขาระทมทุกข์ 이 의인이 저희 중에 거하여 날마다 저 불법한 행실을 보고 불법한 것을 보고 들음으로 그 의로운 심령이 상하니라. 이 악한 것, 불법한 것을 보면은요, 그 심령이 상하는 거예요. ได้เห็นความประพฤติสิ่งชั่วได้เห็นและได้ยินนะคะทำให้จิตใจของคนชอบธรรมระทมทุกข์ค่ะ 우리 영혼이 이 병들게 하는 독이 들어 있는 겁니다. 잘못된 것을 보고 듣는 것은요, 우리 영혼이 병들게 하는 독이 되는 겁니다. ถ้าเราได้เห็นและได้ยินสิ่งชั่วนะคะจะทำให้จิตวิญญาณของเรานะคะมันเป็นพิษต่อจิตวิญญาณของเราค่ะ 그래서 무엇을 보고 무엇을 듣는가 하는 것이요, 너무너무 중요한 거예요. ดังนั้นเราได้ยินหรือได้ฟังอะไรนะคะ จึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากค่ะ 그래서요, 이 예수님께서도 이 보는 것, 무엇을 보는 것에 대해서 이 우리에게 말씀해 주시고 경고해 주셨죠? ซึ่งพระเยซูนะคะทรงทราบถึงความน่ากลัวของบาปที่เกิดจากการมองเห็นนี้อยู่แล้วพระองค์จึงทรงกล่าวพระชนะตักเตือนเราไว้ค่ะ 마태복음 5장 28절에 보면 나는 너에게 이르노니 여자를 보고 음욕을 품는 자마다 마음에 이미 가늠하였느니라 했습니다. ในมัทธิวบทที่5ข้อที่18พระองค์กล่าวไว้ว่าส่วนเราบอกพวกท่านว่าใครมองผู้หญิงด้วยใจกำหนัดในหญิงนั้นคนนั้นได้ล่วงประเวณีในใจของเขากับหญิงนั้นแล้ว 그래서 무엇을 보는가, 무엇을 듣는가 하는 게 중요하다는 거예요. กำลังจะบอกว่าสิ่งที่เรามองเห็นและได้ยินสำคัญมากค่ะ 이 욥의 다짐을 보십시오. โยบนะคะได้ตัดสินใจทำสัญญาค่ะ 같이 두 번 읽겠습니다. เราจะอ่านด้วยกัน2 รอบค่ะ ข้าได้ทำสัญญากับดวงตาของข้าแล้วข้าจะมองหญิงสาวด้วยใจกำหนัดได้อย่างไรข้าได้ทำสัญญากับดวงตาของข้าแล้วข้าจะมองหญิงสาวด้วยใจกำหนัดได้อย่างไร 내가 내 눈과 언약을 세웠나니 어찌 처녀에게 주목하랴. 이 무엇을 볼 것인가, 무엇을 들을 것인가, 바로 이 눈의 언약, 귀의 언약을 이렇게 세워보는 게 필요합니다. โยบนะคะได้ทำสัญญากับดวงตาของตัวเองและควบคุมสายตานั้นไว้ค่ะ 이 우리 시대는요, 이 다윗의 시대보다 훨씬 더 위험한 보는 것의 홍수 속에서 살아가고 있습니다. ทุกวันนี้นะคะเราใช้ชีวิตอยู่ในยุคแห่งการรับรู้ที่ท่วมท้นซึ่งอันตรายกว่าในสมัยของดาวิดมากค่ะ 이 하와가 본즉 먹음직하고 또 이 지혜롭게 할 것 같고 탐스러워 보였죠. 그러니까 나는 줄이겠다. 내 눈에 파수꾼을 세우겠다. 이 하는 겁니다. 스마트폰 그리고 미디어를 통해서 이 끊임없이 들어오는 것들에 대해서요. 이렇게 우리가 주의할 필요가 있는 거예요. ก็คือในสมัยของเอวานะคะเมื่อเอวาเห็นจึงกินผลนั้นเข้าไป
ผ่านสมาร์ทโฟนและสื่อต่างๆ สิ่งที่ไม่ควรเห็นก็คอยล่อลวงสายตาของเราอยู่ตลอดเวลาค่ะ 여러분, 이 하나님은요, 다 보고 계셨죠? แต่ว่าพระเจ้านะคะทรงมองเราอยู่ทุกเหตุการณ์ใช่ไหมคะ 자, 다윗의 소위가 여호와 보시기에 악하였더라. สิ่งซึ่งดาวิดทรงทำนั้นชั่วร้ายในสายพระเนตรพระยาเวห์ 다윗은 속일 수 있다, 감출 수 있다라고 생각했습니다. ดาวิดคิดว่าตนนะคะจะสามารถปกปิดความผิดของตัวเองทั้งหมดได้ค่ะ 완전 범죄를 꿈꾸었죠. 하지만 하나님은 다 알고 계셨습니다. ถึงแม้ว่าดาวิดจะคิดว่าจะปกปิดความผิดของตนได้ แต่ว่าพระยาเวห์พระเจ้าทรงเห็นสิ่งที่ดาวิดทำทั้งหมดค่ะ 여러분, 하나님은요, 우리의 이 은밀한 죄를요, 이 적발하시는 분이세요. 하나님은 모든 은밀한 죄를 적발하시는 분이십니다. พระเจ้านะคะเป็นผู้ที่จะเปิดเผยบาปทุกการกระทำของเราค่ะ 다윗은 자신의 죄를 완벽하게 은폐했다고 생각했는데요. 하나님께서는 나단 선지자를 보내셔서 그 죄를 다윗의 죄를 드러내셨습니다. ดังนั้นพระเจ้านะคะจึงส่งผู้เผยวจนะที่ชื่อว่านาธานนะคะมาเปิดเผยบาปของดาวิดค่ะ 사무엘하 12장 1절입니다. 2 ซามูเอลบทที่ 12 ข้อที่ 1 ค่ะ 여호와께서 나단을 다윗에게 보내시니 พระยาเวห์ทรงใช้นาธานไปหาดาวิด 다윗은요, 이 모든 것을 사람에게는 숨겼지만요, 하나님은 이미 다 알고 계셨습니다. ดาวิดนะคะคิดว่าตัวเองซ่อนบาปของตัวเองได้ทั้งหมดแล้ว แต่ว่าพระเจ้าทรงรู้ทุกสิ่งอยู่แล้วค่ะ 그리고 때가 되었을 때 나단 선지자를 보내셔서 죄를 드러내셨습니다. และเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมพระเจ้าก็ทรงส่งนาธานมาเปิดโปงบาปนั้นค่ะ 이 나단은요, 처음부터 당신이 죄가 있습니다라고 말하지 않고 양 한 마리의 비유를 사용합니다. แต่ว่านาธานนะคะไม่ได้พูดกับดาวิดตรงๆว่าท่านคือคนบาปแต่ใช้คำอุปมาเรื่องแกะตัวหนึ่งในการกล่าวกับดาวิดค่ะ 부자는 양과 소가 많습니다. คนมั่งมีแกะและวัวมากมาย 가난한 사람은요, 암양 한 마리밖에 없습니다. แต่คนยากจนมีเพียงลูกแกะตัวเมียตัวเล็กๆตัวเดียวเท่านั้น 이 부자가요, 손님을 위해서 가난한 자의 양을 빼앗아 요리를 해주었습니다. แต่เมื่อคนมั่งมีแขกมาเขากลับแย่งเอาแกะของคนยากจนที่มีตัวเดียวนั้นไปฆ่าเลี้ยงแขกค่ะ 다윗이 이 이야기를 들을 때요, 아주 분노하면서 말합니다. เมื่อดาวิดได้ยินเรื่องนี้ท่านก็โกรธมากค่ะ 이 일을 행한 사람은 마땅히 죽을 자라. ดาวิดกล่าวว่าคนที่ทำเช่นนั้นสมควรตาย 누구예요? คนนั้นคือใครคะที่สมควรตาย 다윗이잖아요. ก็คือดาวิดเองค่ะ 마땅히 죽어야 될 자 바로 다윗 자신이었습니다. คนที่ทำเช่นนั้นสมควรตายดาวิดได้กล่าวถึงบาปของตัวเอง 이 다윗은요, 자기 죄의 무서움을 자기 입으로 직접 말한 거예요. ในวินาทีนั้นดาวิดได้กล่าวพิพากษาบาปของตนเองออกมาด้วยปากของตนเองค่ะ 당신이 그 사람이라. นาธานจึงทูลดาวิดว่าฝ่าพระบาทนั่นแหละคือชายคนนั้น 하나님은 다 알고 계셨습니다. พระเจ้าทรงรู้ทั้งหมดค่ะ 이 다윗의 죄를 정확하게 지적하셨습니다. 다윗의 죄를 정확하게 지적해내셨어요. พระเจ้าทรงชี้ให้เห็นบาปของดาวิดอย่างชัดเจนผ่านผู้เผยวจนะนาธานค่ะ 민수기 32장 23절입니다. ในกันดารวิถีบทที่ 32 ข้อที่ 23 ค่ะ 너희가 만일 그같이 아니하면 여호와께 범죄함이니 너희 죄가 정녕 너희를 찾아낼 줄 알라. แต่ถ้าท่านทั้งหลายไม่ได้ทำเช่นนี้นี่แน่ท่านทั้งหลายก็ทำบาปต่อพระยาเวห์จงรู้แน่เถิดว่าบาปของท่านจะตามทัน 아이성 전투에서 숨겨진 아간의 탐욕을 하나님은 끝내 찾아내셨습니다. 그렇듯이 하나님은 숨겨진 죄를요, 반드시 적발하십니다. ดังที่พระเจ้าทรงค้นพบความโลภที่ซ่อนอยู่ของอาคารตอนศึกเมืองไอนะคะ ในที่สุดพระเจ้าก็ทรงเปิดเผยบาปที่ถูกซ่อนไว้ทุกประการอย่างแน่นอนค่ะ 아무도 보지 못한 곳에서 행했어도 시간이 지났어도요, 그 흔적을 찾아서 반드시 찾아옵니다. บาปจะไม่หายไปตามกาลเวลาค่ะ และถึงแม้จะกระทำในที่ที่ไม่มีใครเห็นก็ตามร่องรอยของมันก็จะตามมาหาเราอย่างแน่นอนค่ะ 이 전도서 12장 14절에는요,
하나님은 모든 행위와 모든 은밀한 일까지도 선악간에 심판하신다고 하셨습니다. ในปัญญาจารย์บทที่ 12 ข้อที่ 14 พระเจ้าตรัสไว้ว่า เพราะว่าพระเจ้าจะทรงเอาการงานทุกอย่างเข้าสู่การพิพากษาพร้อมด้วยสิ่งเร้นลับทุกอย่างไม่ว่าดีหรือชั่ว 예, 숨겨진 것은요 반드시 드러납니다. สิ่งที่ถูกซ่อนไว้ย่อมถูกเปิดเผยอย่างแน่นอนค่ะ 죄는 결코 숨겨지지 않습니다. บาปนะคะไม่มีทางถูกซ่อนเร้นเอาไว้ได้ค่ะ 그리고 네 가지로 그 심판에 대해서 선고하십니다. เราจะมาดูนะคะ นาธานได้ประกาศการพิพากษาต่อดาวิดที่พระเจ้าประทานไว้ 4 ประการค่ะ 예, 첫 번째는요 칼이 내 집을 떠나지 않을 거다. ประการแรกดาบนั้นจะไม่คาดไปจากราชวงศ์ของเจ้า 예, 10절에 칼이 내 집을 영영히 떠나지 않는다고 되어 있죠. ในข้อ 10 บอกไว้ว่า เพราะฉะนั้นบัดนี้ดาบนั้นจะไม่คาดไปจากราชวงศ์ของเจ้าตลอดไป 칼이 영영히 떠나지 않는다 했고 두 번째는 집안에 재앙이 일어난다 되어 있습니다. อย่างที่สองนะคะ เราจะให้เหตุร้ายเกิดขึ้นกับเจ้าจากครอบครัวของเจ้าเอง 11절에 내가 네 집에 재화를 일으키겠다라고 되어 있죠. ในข้อที่ 11 นะคะ นี่แน่เราจะให้เหตุร้ายเกิดขึ้นกับเจ้าจากครอบครัวของเจ้าเอง 그리고 세 번째 내가 은밀히 행한 죄가 공개적으로 드러날 것이다 했습니다. อย่างที่สามนะคะ บาปที่เจ้าทำอย่างลับๆจะถูกเปิดเผยให้ปรากฏต่อสาธารณชน 12절에 그렇게 기록이 돼 있죠. ในข้อที่ 12 นะคะ บันทึกเอาไว้ค่ะ 그리고 밧세바 그 밧세바가 낳은 아들이 죽을 것이다 말씀하셨습니다. และอย่างที่ 4 นะคะ พระเจ้าตรัสไว้ว่าเด็กที่บัตเชบาให้กำเนิดจะต้องตาย 여러분 정말 이대로 됩니다. และเป็นไปตามนี้ที่พระเจ้าตรัสเอาไว้ค่ะ 그대로 심판받는 거예요. ดาวิดได้รับการพิพากษาตามพระวจนะของพระเจ้าค่ะ 이 다윗이 아까 전에 나단의 지적을 들었을 때 이렇게 말합니다. 그 양새끼를 4배나 갚아주어야 하리라라고 말했습니다. เมื่อดาวิดได้ฟังคำตักเตือนของนาธานและตระหนักถึงความผิดของตนเอง ดาวิดก็กล่าวว่า 시타오. จะต้องคืนลูกแกะตัวเมียให้4 เท่า 그래서요, 이 우리아 한 명을 죽였는데 이 다윗은요, 이 자기 자녀 넷이나 죽음을 맞이하게 되는 거예요. ดาวิดนะคะฆ่าอูริยาเพียงคนเดียว แต่ต้องสูญเสียบุตรของตัวเองนะคะ ไปถึง 4 คนค่ะ 그 이제 사무엘 하에 남아 있는 14개장에 걸쳐서 이 다윗이 징계받는 모습이 계속해서 심판받는 모습이 나오는 겁니다. ใน 14 บทที่เหลือนะคะในพระธรรม2 ซามูเอลนะคะ จะเป็นลักษณะของการตีสอนที่ดาวิดได้รับค่ะ 그런데요, 이 다윗이 잘한 것도 있습니다. แต่ว่าก็มีสิ่งที่ดาวิดทำได้ดีอยู่หลังจากนั้นค่ะ 이 다윗이 나단의 이야기를 탁 듣자마자요, 내가 여호와께 범죄하였노라라고 이 회개하게 됩니다. เมื่อดาวิดนะคะได้ฟังคำตักเตือนของนาธานดาวิดก็ตระหนักถึงความผิดของตัวเอง และรู้ว่าตัวเองจะต้องกลับใจในทันทีค่ะ 다윗은 즉각적으로 죄를 인정하고 하나님 앞에 엎드렸습니다. ดาวิดนะคะกลับใจใหม่และได้คุกเข่าต่อหน้าพระพักตร์ของพระเจ้าค่ะ 그리고 이때 이 쓴 시편, 그 눈물로 쓴 시편이 우리가 전도 집회 때 자주 보는 시편 51편입니다. และดาวิดนะคะยอมรับบาปของตัวเองทันที และกราบลงต่อพระพักตร์ของพระเจ้า ซึ่งคำสารภาพที่หลั่งออกมาพร้อมน้ำตาในเวลานั้นก็คือในสดุดีบทที่ 51 ค่ะ 이 다윗의 시 영장으로 한 노래. 다윗이 밧세바와 동침한 후 선지자 나단이 저에게 온 때에 ถึงหัวหน้านักร้องเพลงสดุดีของดาวิด เมื่อนาธานผู้เผยพระชนะมาเฝ้าท่าน หลังจากที่ท่านเข้าหานางบัตเชบาแล้ว 내가 여호와께 죄를 범했습니다. เราได้ทำบาปต่อพระยาเวห์แล้ว 51장 11절에 나를 주 앞에서 쫓아내지 마시며 주의 성신을 내게서 거두지 마소서. ขออย่าทรงเหวี่ยงข้าพระองค์ไปจากพระพักตร์พระองค์ และขออย่าทรงนำพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ไปจากข้าพระองค์ 이 사울하고는 다르죠? ซึ่งดาวิดนะคะแตกต่างจากซาอูลค่ะ 이 사울은 끝까지 돌이키지 않았습니다. ซาอูลนะคะไม่กลับใจจนถึงที่สุดเลยค่ะ 그런데 다윗은 하나님 앞에 회개함으로 하나님께 용서를 받았어요.
แต่ดาวิดนะคะได้สำนึกผิดอย่างสุดซึ้งต่อบาปของตนต่อพระพักของพระเจ้า และพระเจ้าก็ให้อภัยดาวิดค่ะ 여러분, 이 다윗은 말했습니다. 죽어야 될 죄다. 죽어야 된다. 그런데 다윗은요, 이 용서받아서 이 죽지는 않았어요. 하지만 그 죄로 말미암아서 그 징계, 그 어려운 일들은 계속 겪게 됩니다. ก็คือดาวิดเป็นคนพูดเองนะคะว่าบาปที่ตนเองทำค่ะเป็นบาปที่สมควรตาย แต่ว่าดาวิดไม่ตายนะคะ ดาวิดได้รับการอภัยจากพระเจ้า แต่ว่าสิ่งที่ดาวิดได้กระทำอะค่ะก็ได้รับผลตามมานะคะ คือได้รับการตีสอนจากพระเจ้าค่ะ 13절입니다. ในข้อที่ 13 ค่ะ 여호와께서도 당신의 죄를 사하셨나니 당신이 죽지 아니하려니와 พระยาเวห์ทรงให้อภัยบาปของฝ่าพระบาทแล้วฝ่าพระบาทจะไม่สิ้นพระชน 이 은혜는 주어졌지만 징계는 남은 거예요. ถึงแม้ว่าดาวิดจะได้รับพระคุณแต่การตีสอนยังคงอยู่ค่ะ 여러분 우리 십자가도 그렇죠? ไม้กางเขนของเราก็เหมือนกันค่ะ 쌈렐레오 우리가 죽어야 될 그 자리에 예수님께서 대신 죽으셨습니다. ในบนไม้กางเขนนะคะเป็นที่ที่เราควรสมควรตายบนนั้น แต่ว่าพระเยซูทรงสิ้นพระชนม์แทนเราแล้วค่ะ 우리는 천국 가게 되었습니다. ทำให้เราได้ขึ้นสวรรค์ค่ะ 하지만 구원받은 우리 그리스도인도 하나님 앞에 죄를 지을 때 하나님께서는요 이 징계하시는 거예요. แต่ว่าเราคริดเตียนนะคะ ถ้าทำบาปต่อพระพักของพระเจ้าเราก็จะได้รับการตีสอนจากพระองค์ค่ะ 예, 정리하겠습니다. เราจะมาสรุปนะคะ 여러분 이 죄는요 은밀하게 시작되어도 이 반드시 드러나게 되어 있습니다. บาปเริ่มต้นทำอย่างลับๆแต่จะถูกเปิดเผยอย่างแน่นอนค่ะ 예, 아무도 모른다고 생각할 때요 하나님은 이미 보고 계시고요 또 나단을 보내실 준비를 하고 계십니다. คือพระเจ้ารู้อยู่นะคะว่าดาวิดทำบาปอะไรและพระเจ้านะคะได้ทรงส่งนาธานนะคะมาเปิดเผยบาปนั้นค่ะ 그래서요 두 번째는요 그래서 회개만이 살 길입니다. และการกลับใจเท่านั้นคือหนทางรอดชีวิตค่ะ 하나님 앞에서요 우리 그리스도인들이 살아가면서 죄를 지으면 그 죄 때문에 지옥 가진 않지만 그 죄를 하나님 앞에 해결하고 하나님과 올바른 관계를 맺어야 되는 거예요. เราคริดเตียนนะคะผู้ที่รับความรอดแล้วถึงแม้ว่าทำบาปเราจะไม่ตกนรกแล้ว แต่เราจะต้องกลับใจต่อพระเจ้าอยู่ดีค่ะ 죄를 지으면 다윗처럼 즉시 엎드려야 됩니다. ถ้าทำบาปนะคะก็จะได้รับการตีสอนที่หนักหนาแสนสาหัสเหมือนดาวิดค่ะ 그리고 세 번째는요 이 징계가 있다는 것을 기억해야 됩니다. และการทำบาปนะคะจะได้รับการตีสอนอย่างแน่นอนค่ะ 여러분 우리 삶 속에요 혹시 다윗과 같은 게으름이 있지는 않습니까? ในชีวิตของเราอะค่ะไม่ทราบว่าเรามีความเกียจคร้านเหมือนกับดาวิดอยู่หรือเปล่าคะ 보지 말아야 될 것을 보며 마음을 뺏기고 있지는 않나요? เรากำลังมองสิ่งที่ไม่ควรมองและปล่อยให้ใจถูกดึงไปกับสิ่งนั้นอยู่หรือเปล่าคะ 여러분 빨리 눈을 돌이키고 또 귀를 돌이키는 지혜가 필요합니다. เรานะคะถ้าเราเป็นแบบนั้นอยู่เราจะต้องกลับใจใหม่และหันกลับมาหาพระเจ้าในทันทีค่ะ 오늘 말씀은 여기까지 하겠습니다. เพราะฉะนั้นในวันนี้มีเพียงเท่านี้นะคะ 감사합니다. ขอบคุณค่ะ